ปลาโฟครับตัวเด็ดล่วงมาแล้วครับนี่แน่นอนจริงสุดยอดเลย4 ตัวครับเดียวสุดยอดเกี่ยวปล่อยหรือเปล่าครับฮะเอาปลามาเกี่ยวหรือถ่ายรูปหรือเปล่าเกี่ยวเฉยฮะเกี่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปถึงว่าเลยกินขนาดนี้เนี่ยปลาแดงใครไม่รู้ต้องมาลองเองใช่ไหมก็ต้องลองเองไต่อะไรเนี่ยชื่อไต่อะไรอ่ะไต่คิดครับไต่คิดใช่ไหมครับผมไต่คิดสมัยสารครับเลี้ยงบอกเด็กสร้างเนอะตอนแรกจะไปปล่อยทะเลเลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้เปล่าหรือจะไปสอยดาวใหม่อันนี้เราแบบเกี่ยวเสร็จแล้วโยนนะไหวไหมครับไหวนะเอ้ยเราอย่ายอมไม่ได้งานนี้เขาขึ้นทีละสี่เรานับหนึ่งนับหนึ่งร้อยทีเขา100 ตัวแล้วช้าแต่ผลงานแน่นอนนับ100 ทีเขา100 ตัวแล้วมาแล้วหนุกหนานครับผมครับไม่รีบร้อนคนเก่นับ 1อย่างเดียวนับ 1ตลอดได้มากกว่านับทีละ4ทีละ3เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมครับอินซีเราปล่อยไปแล้วครับผมนะครับจะกีดจะกล้าเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน2 ตะกร้าเดี๋ยวกระโดดยังนะนี่ตัวสุดท้ายดีสองตะกร้า1 2โอเคครับประมาณสัก10 ภาพนี่แหละ1 2แล้วกดรัวอย่างเดียวเป็นไงครับวันนี้หมายปลาเล็กเราสุดยอดเลยฮะมาได้อยู่ชายคาบ้านนี่ไปไกลไม่ได้เงียบครับอินซีเราไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับทำไมไม่เอาของตะกร้าเลยครับของตะกร้าความสนุกของเราแบกด้วยเอาปากคาบด้วยครับปลาด้วยน่าจะไม่กล้าจะเป็นไอ้นี่เลยน่าจะเป็นคนตกปลาต้องแบกเลยให้รู้ว่าหนักจัดไปอีกข้างหนึ่งครับไม่ไหวคาดเดียวคาดเดียวมันเป็นความสนุกสนานอีกอย่างหนึ่งครับผมครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ